สวัสดีครับกลาดโซ i ตี้ครับสำหรับใน EP นี้จะพามาดูรถ Hyundai Tucson นะครับสำหรับคันนี้รถมีอาการสตาร์ทไม่ติดลูกค้าได้ทำการพ่วงแบตก็สตาร์ทไม่ติดและได้ทำการยกขึ้นสไลด์มาให้ทำการตรวจสอบขณะเกิดอาการมีไฟ Immobilizer โชว์ที่หน้าปัดเรือนไม้นะครับใน EP นี้เพื่อนๆสมาชิกดูวิดีโอประกอบเดี๋ยวผมจะทำการอธิบายถึงสาเหตุอาการนี้นะครับใน Hyundai Tucson จะเป็นระบบ Push Start นะครับในการสตาร์ทเครื่องยนต์จะต้องมีรีโมทสมาร์ทคีย์อยู่ในตัวรถเพื่อจะทำการสตาร์ทเครื่องยนต์ได้ในการกด Push Start ครั้งที่1เราจะสามารถฟังวิทยุเพลงต่างๆได้เมื่อผู้ใช้รถกด Push Start ครั้งที่2จะทำให้เราสามารถใช้ระบบไฟฟ้าในรถยนต์พวกกระจกไฟฟ้าในรถแล้วก็สถานะต่างๆบนหน้าปัดเรือนใหม่จะติดโชว์ขึ้นนะครับแต่ถ้าเรากดพุชสตาร์ทครั้งที่3และมีการเหยียบเบรกด้วยถึงตรงนั้นจะเป็นการสตาร์ทติดเครื่องยนต์นะครับแต่ในคันนี้เมื่อเราทำการเหยียบเบรกกดปุ่มสตาร์ทไม่สามารถทำการสตาร์ทเครื่องยนต์ได้สถานะตอนนี้ผมอยู่ในเกียร์ N เดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนมาเป็นตำแหน่งเกียร์ P นะครับแล้วดูว่าจะสามารถทำการสตาร์ทติดได้หรือไม่ในตอนนี้ผมได้ผลักเกียร์มาตำแหน่งเกียร์ P แล้วนะครับจะทำการติดเครื่องสตาร์ทเครื่องยนต์ในขั้นตอนนี้ผมก็ทำการสตาร์ทเหมือนผู้ใช้รถทั่วไปคือทำการเหยียบเบรกแล้วกดปุ่มพุชสตาร์ทเพื่อนๆสมาชิกจะเห็นได้ว่าจะไม่สามารถทำการสตาร์ทเครื่องยนต์ได้นะครับทีนี้เดี๋ยวมาดูบริเวณใต้ท้องรถหน้างานนะครับผมได้เคยทำคลิปเกี่ยวกับมอเตอร์สตาร์ทมีปัญหาไว้แล้วเมื่อเราบิดสวิตช์กุญแจสตาร์ทหรือทำการกดปุ่มพุชสตาร์ทถ้ารีเลย์ทำงานปกติหรือต่อการทำงานนะครับเราก็จะไปไล่ที่ปลั๊กขั้วสวิตช์ไดสตาร์ทนะครับที่ต่อเข้ากับโซลินอยด์วิธีการตรวจเช็คก็จะมีหลากหลายนะครับส่วนมากก็จะใช้วิธีเอาเหล็กกระทุ้งที่โซลินอยด์หรือตัวไดสตาร์ทถ้าเรากระทุ้งแล้วมอเตอร์สตาร์ททำงานนั่นก็แปลว่ามอเตอร์สตาร์ทมีปัญหาแต่สำหรับในทูซอนคันนี้กระทุ้งเท่าไหร่ก็ไม่ทำงานนะครับในคันนี้จึงต้องทำการวัดไฟเข้าที่ขั้ว ST เข้ากับโซลินอยด์มอเตอร์สตาร์ทเมื่อเราทำการวัดไฟมาปกติเราก็ฟันธงได้เลยว่าปัญหาเกิดจากไดสตาร์ทมีปัญหานะครับตรงนี้จะช่วยลดเวลาไม่ต้องทำการถอดออกมาต่อตรงหรือว่าทดสอบด้านนอกแต่อย่างใดนะครับใน EP นี้ผมกำลังจะสื่อถึงว่าถ้าเป็นรถที่ใช้กุญแจในการสตาร์ททั่วไปเมื่อเกิดอาการแบบนี้ผู้ใช้รถหรือผู้ปฏิบัติงานหลายๆท่านเองก็จะสันนิษฐานคาดเดาตรงนี้ได้ไม่ยากนะครับแต่ถ้าเป็นรถที่เป็นพุชสตาร์ทพร้อมกับรีโมทสมาร์ทคีย์พร้อมกับระบบ Immobilizer บางครั้งอาจจะทำให้ผู้ใช้รถหรือผู้ปฏิบัติงานหลายๆท่านเองเกิดความสับสนนะครับว่าปัญหาเกิดจากที่ Immobilizer หรือปัญหาเกิดจากสาเหตุไหนนะครับสำหรับในคันนี้ลูกค้าก็ยินดีที่จะสั่งมอเตอร์สตาร์ทลูกใหม่นะครับทั้งลูกในส่วนของการแก้ไขก็มีหลากหลายวิธีอย่างที่หลายๆท่านทราบทุกอย่างก็อยู่ที่ความพึงพอใจอยู่ที่ดุลพินิจของผู้ใช้รถเองนะครับทีนี้เดี๋ยวขอตัดมาในเรื่องของมอเตอร์สตาร์ทตอนนี้ผมได้ทำการติดตั้งมอเตอร์สตาร์ทลูกใหม่เข้ากับตัวรถแล้วเดี๋ยวมาดูภายในห้องโดยสารกันนะครับในขั้นตอนนี้ผมจะทำการติดเครื่องสตาร์ทเครื่องยนต์ตอนนี้ได้ทำการติดเครื่องยนต์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับที่หน้าปัดไม่มีไฟอะไรโชว์แต่อย่างใดนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็นแนวทางตรวจเช็คและแนวทางแก้ไขให้กับเพื่อนๆสมาชิกในคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ใน EP หน้าวันนี้สวัสดีครับ